ในโลกของเศรษฐกิจและเทคโนโลยีปัจจุบันมีประเทศหนึ่งที่ครองบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมระดับโลกประเทศที่มีขนาดเพียง1ส่วนใน267ส่วนของจีนแผ่นดินใหญ่แต่ว่ากลับเป็นผู้ผูกขาดการผลิตชิปที่ทรงพลังที่สุดในโลกจากจุดเริ่มต้นที่ยากจนกว่าประเทศในแอฟริกาอย่างคองโกและมาดากัสการ์สู่การก้าวขึ้นเป็นประเทศที่มีรายได้ต่อหัวสูงกว่าเยอรมนีท่ามกลางความกดดันทางการเมืองระหว่างประเทศและความท้าทายทางเศรษฐกิจที่ไม่เคยหยุดนิ่งนี่คือเรื่องราวของไต้หวันกับการเดินทางอันน่าทึ่งจากความล้มเหลวสู่มหาอำนาจเทคโนโลยีโลกครับ 1. ความสำเร็จที่น่าทึ่งในปี 1950 ไต้หวันเป็นประเทศที่มีรายได้ต่อหัวของประชากรต่ำกว่าประเทศเฮติมาดากัสการ์และคองโกด้วยภาระทางทหารที่หนักอึ้งการปกครองในระบอบเผด็จการและการเผชิญปัญหากับผู้อพยพกว่า 2 ล้านคนที่หลั่งไหลเข้ามาในเวลาเพียง 3 ปีทำให้อนาคตของเกาะแห่งนี้ดูริบหรี่แต่วันนี้ไต้หวันได้ก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในประเทศที่พัฒนาแล้วโดยมีอัตราความเร่งสูงที่สุดในโลกบริษัท Foxconn ของไต้หวันผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ราว 40% ของโลกและเคยผลิต iPhone มากถึง 80%และที่สำคัญที่สุดไต้หวันเป็นผู้ครองส่วนแบ่งทางการตลาดสูงสุดในการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ชิ้นส่วนสำคัญที่ขับเคลื่อนทุกอย่างในโลกสมัยใหม่ตั้งแต่ขีปนาวุธจรวดนำวิถีรถยนต์ทันสมัยไปจนถึงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน 2. รากฐานแห่งการพัฒนายุคอาณานิคมญี่ปุ่นก่อนปี 1894 ไต้หวันอยู่ภายใต้การปกครองของจีนอย่างหลวมๆเป็นเพียงแหล่งผลิตอาหารและฐานที่มั่นของโจรสลัดจนกระทั่งญี่ปุ่นได้รับชัยชนะในสงครามกับจีนและผนวกไต้หวันเป็นอาณานิคมแห่งแรกภายใต้นโยบายอุตสาหกรรมสำหรับญี่ปุ่นเกษตรกรรมสำหรับไต้หวันรัฐบาลอาณานิคมได้ริเริ่มการปฏิรูปครั้งใหญ่มีการสร้างระบบกรรมสิทธิ์ที่ดินการจัดตั้งธนาคารการพัฒนาระบบชลประทานและการถ่ายทอดเทคนิคการเกษตรสมัยใหม่ภายในเวลาเพียง 30 ปีผลผลิตอาหารของไต้หวันเพิ่มขึ้น 4 เท่าเพื่อรองรับการเติบโตนี้ญี่ปุ่นได้สร้างรางรถไฟถนนและระบบโทรเลขพร้อมกับทุ่มงบประมาณด้านการศึกษาแม้ว่าชาวไต้หวันจะถูกจำกัดให้เรียนได้เพียงระดับประถมและอาชีวศึกษาแต่ว่าจำนวนโรงเรียนนั้นเพิ่มขึ้นถึง 10 เท่าและจำนวนนักเรียนพุ่งจาก 10,000 คนเป็นเกือบ 1 ล้านคนนี่คือรากฐานสำคัญที่ทำให้ไต้หวันมีทั้งโครงสร้างพื้นฐานและทรัพยากรมนุษย์ที่พร้อมสำหรับการพัฒนาในยุคต่อมาแม้ว่าในช่วงยุคอาณานิคมญี่ปุ่นเปลี่ยนผ่านจะมีเหตุการณ์สำคัญที่สะท้อนความตึงเครียดทางการเมืองเกิดขึ้นในยุคที่เรียกว่า White Terror ในปี 1947 เมื่อเจ้าหน้าที่ทำร้ายหญิงม่ายที่ขายบุหรี่เถื่อนเหตุการณ์นี้จุดชนวนการประท้วงต่อต้านรัฐบาลไปทั่วเกาะรัฐบาลพรรคก๊กมินตั๋งตอบโต้ด้วยการปราบปรามรุนแรงฆ่าชีวิตประชาชนราว 28,000 คนมีการประกาศกฎอัยการศึกและปราบปรามทางการเมืองยาวนานกว่า 4 ทศวรรษ3. ปฏิรูปที่ดินจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญระหว่างยุค White Terror ซึ่งเป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 เช่นกันไต้หวันก็เผชิญกับปัญหาความเหลื่อมล้ำอย่างรุนแรงเจ้าของที่ดินเพียง 10% ครอบครองที่ดินทำกินถึง 60% ของเกาะพวกเขาเก็บค่าเช่าในอัตราสูงจนชาวนาแทบไม่เหลือพอกินส่งผลให้ไม่มีการลงทุนพัฒนาและผลผลิตตกต่ำรัฐบาลพรรคก๊กมินตั๋งตัดสินใจดำเนินการปฏิรูปที่ดินครั้งใหญ่เริ่มจากการจำกัดค่าเช่าไม่ให้เกิน 37.5% ของผลผลิตจากนั้นขายที่ดินของรัฐในราคาถูกให้กับครอบครัวเกษตรกรกว่า 100,000 ครอบครัวและสุดท้ายในปี 1953 รัฐบาลได้ยึดที่ดินส่วนเกินจากเจ้าของที่ดินรายใหญ่มาขายให้ชาวนาในราคาที่แทบจะเป็นศูนย์การปฏิรูปครั้งนี้เท่ากับเป็นการโอนความมั่งคั่ง 13% ของ GDP ทั้งประเทศจากคนรวยสู่คนจนรายได้เกษตรกรเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่าและเมื่อได้เป็นเจ้าของที่ดินพวกเขาก็มีแรงจูงใจในการลงทุนพัฒนาภายใน 16 ปีมูลค่าผลผลิตทางการเกษตรนั้นเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า 4. กลยุทธ์การพัฒนาอุตสาหกรรมด้วยรายได้ที่เพิ่มขึ้นของเกษตรกรรัฐบาลสามารถดึงเงินจากภาคการเกษตรมาใช้พัฒนาอุตสาหกรรมโดยการขายปุ๋ยในราคาสูงกว่าตลาดและรับซื้อข้าวในราคาต่ำกว่าตลาด
การพัฒนาอุตสาหกรรมของไต้หวันได้รับแรงหนุนสำคัญจากสหรัฐอเมริกาในฐานะส่วนหนึ่งของนโยบายสกัดกั้นการขยายตัวของคอมมิวนิสต์สหรัฐได้ให้ความช่วยเหลือทางการทหารและเศรษฐกิจแก่ไต้หวันเป็นมูลค่ามหาศาลถึง 3.9 พันล้านดอลลาร์ในช่วง 15 ปีซึ่งเงินช่วยเหลือนี้มีบทบาทสำคัญในการสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและสนับสนุนการพัฒนาอุตสาหกรรมนโยบายในช่วงแรกมุ่งเน้นการผลิตเพื่อทดแทนการนำเข้ามีการตั้งโรงงานของรัฐผลิตวัสดุพื้นฐานเช่นซีเมนต์พลาสติกและสิ่งทอแต่เมื่อตลาดภายในประเทศอิ่มตัวและสหรัฐประกาศจะยุติความช่วยเหลือในปี 1965 รัฐบาลจึงหันมาส่งเสริมการส่งออกรัฐบาลได้สร้างเขตอุตสาหกรรมส่งออกแห่งแรกในปี 1966 ที่เมืองเกาสงโดยเสนอสิทธิประโยชน์มากมายทั้งการยกเว้นภาษี 5 ปีการนำเข้าเครื่องจักรโดยไม่เสียภาษีและการจัดหาที่ดินไฟฟ้าและแรงงานราคาถูกจุดเด่นของไต้หวันคือการมีเครือข่ายโรงงานขนาดเล็กจำนวนมากที่กระจายอยู่ในชนบทครอบครัวชาวนาที่มีเงินออมจากการปฏิรูปที่ดินได้สร้างโรงงานคอนกรีตขนาดเล็กบนที่ดินของตนโดยได้รับการสนับสนุนด้านวัสดุอุปกรณ์และความรู้ทางเทคนิคจากบริษัทการค้าญี่ปุ่นระบบนี้ทำให้ไต้หวันสามารถผลิตสินค้าราคาถูกแต่มีคุณภาพและปรับเปลี่ยนสายการผลิตได้อย่างรวดเร็วตามความต้องการของตลาดจนกลายเป็นผู้ผลิตรายใหญ่ของโลกในหลายผลิตภัณฑ์เช่นร่มรองเท้ากีฬาเสื้อผ้าของเล่นและจักรยาน 5. ก้าวสู่อุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงเมื่อค่าแรงในไต้หวันเพิ่มสูงขึ้นและเริ่มเสียเปรียบในการแข่งขันด้านการผลิตสินค้าราคาถูกรัฐบาลจึงผลักดันการพัฒนาอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงโดยในปี 1973 ได้ก่อตั้งสถาบันวิจัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมหรือ ITRI เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีใหม่และถ่ายทอดสู่ภาคเอกชนจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในปี 1976 เมื่อ ITRI โน้มน้าวให้บริษัท RCA ของสหรัฐถ่ายทอดเทคโนโลยีการออกแบบและการผลิตวงจรรวมให้กับวิศวะ 37 คน3 ปีต่อมาได้เกิดการร่วมทุนระหว่างสถาบันกับบริษัทท้องถิ่นก่อตั้งบริษัท UMC และในปี 1987 ได้ร่วมมือกับบริษัทฟิลิปก่อตั้งบริษัท TSMC ซึ่งเป็นโรงงานผลิตเซมิคอนดักเตอร์แบบรับจ้างผลิตแห่งแรกของโลกรูปแบบของธุรกิจที่เป็นเอกลักษณ์ของ TSMC คือการรับจ้างผลิตชิปตามความต้องการของลูกค้าโดยไม่ต้องกังวลเรื่องของการออกแบบทำให้สามารถมุ่งเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตจนก้าวขึ้นเป็นผู้นำระดับโลกปัจจุบันไต้หวันครองส่วนแบ่งการผลิตเซมิคอนดักเตอร์โลกถึง 60% และ 90% สำหรับชิปขั้นสูง 6. ความท้าทายและจุดเปลี่ยนสำคัญการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของไต้หวันต้องเผชิญกับความท้าทายครั้งใหญ่ในปี 1985 เมื่อมีการลงนามในข้อตกลงพลาซ่าแอคคอร์ดซึ่งนำไปสู่การปรับค่าเงินของประเทศในเอเชียซึ่งแม้ว่าไต้หวันจะไม่ได้ร่วมลงนามแต่ก็ถูกสหรัฐกดดันให้ปรับค่าเงินขึ้นส่งผลให้ค่าเงินนิวไต้หวันดอลลาร์แข็งค่าขึ้น 50% ในเวลาเพียง 2 ปีแน่นอนว่ากระทบต่อการส่งออกอย่างรุนแรงผลกระทบที่ตามมาคือการเก็งกำไรในตลาดหุ้นและอสังหาริมทรัพย์ในขณะที่ผู้ผลิตต้องเผชิญกับต้นทุนที่สูงขึ้นในสกุลเงินท้องถิ่นแต่รายได้ที่ได้รับในดอลลาร์สหรัฐมีมูลค่าลดลงผู้ผลิตจำนวนมากจึงต้องเลือกระหว่างการปิดกิจการการปรับตัวสู่สินค้ามูลค่าสูงหรือย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศที่มีค่าแรงต่ำกว่าเมื่อรัฐบาลยกเลิกกฎหมายกฎอัยการศึกในปี 1987 ทำให้การเคลื่อนย้ายเงินทุนและการเดินทางมีเสรีภาพมากขึ้นผู้ผลิตจำนวนมากจึงเลือกย้ายฐานการผลิตไปยังจีนแผ่นดินใหญ่ซึ่งกำลังเปิดประเทศและเสนอสิทธิประโยชน์มากมายเพื่อดึงดูดการลงทุนภายในปี 1991 บริษัทไต้หวันได้ตั้งโรงงานถึง 4,000 แห่งในมณฑลหนึ่งของจีนจ้างงานกว่า 2 ล้านคน 7. ความสำเร็จที่มาพร้อมความเสี่ยงการย้ายฐานการผลิตไปจีนทำให้บริษัทไต้หวันเติบโตขึ้นอย่างมากในปี 2005 บริษัทไต้หวันมีการลงทุนในจีนในมูลค่าระหว่าง 70 ถึง 100 พันล้านดอลลาร์สหรัฐมีส่วนแบ่งประมาณ 58% ของมูลค่าการส่งออกทั้งหมดของจีนกลายเป็นตลาดส่งออกที่ใหญ่ที่สุดของไต้หวันในปี 2004 แซงหน้าสหรัฐอเมริกาแต่ความสำเร็จนี้กลับสร้างความเปราะบางให้กับเศรษฐกิจในประเทศงานในภาคการผลิตที่เคยสร้างรายได้ระดับกลางแทบหายไปจากเกาะแม้บริษัทจะยังคงสำนักงานใหญ่แผนกวิจัยและพัฒนาและโรงงานผลิตสินค้าเทคโนโลยีขั้นสูงไว้ในไต้หวันแต่ว่าค่าจ้างแรงงานเมื่อปรับตามเงินเฟ้อแล้วแทบไม่เพิ่มขึ้นเลยนับตั้งแต่ปี 2000
สถานการณ์ในจีนกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วค่าแรงและที่ดินที่แพงขึ้นสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่ทยอยหมดไปและความตึงเครียดทางการเมืองที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้ผู้ผลิตไต้หวันเริ่มกระจายความเสี่ยงด้วยการย้ายฐานการผลิตไปยังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แอฟริกาและบางส่วนกลับมาที่ไต้หวัน 8. อนาคตของไต้หวันท่ามกลางการแข่งขันที่รุนแรงในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ไต้หวันยังคงรักษาความเป็นผู้นำไว้ได้ด้วยความเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีและประสิทธิภาพในการผลิตแต่ความท้าทายสำคัญคือการรักษาความสามารถในการแข่งขันท่ามกลางการลงทุนมหาศาลของประเทศคู่แข่งในอุตสาหกรรมนี้ตลอดประวัติศาสตร์ไต้หวันมักตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของมหาอำนาจรอบข้างราชวงศ์จีนพยายามปราบปรามญี่ปุ่นต้องการใช้ประโยชน์พรรคก๊กมินตั๋งต้องการใช้เป็นฐานทัพและปัจจุบันจีนต้องการรวมประเทศไม่ว่าจะด้วยสันติวิธีหรือกำลังแต่สิ่งที่ทำให้ไต้หวันยืนหยัดมาได้คือความแข็งแกร่งของประชาชนที่สามารถเปลี่ยนผ่านจากสังคมเกษตรกรรมที่ยากจนไปสู่การเป็นมหาอำนาจด้านอุตสาหกรรมเทคโนโลยีภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วอายุคนท่ามกลางกระแสภูมิรัฐศาสตร์ที่ผันผวนพลังที่แท้จริงของไต้หวันนอกจากจะเป็นเพราะมีอุตสาหกรรมที่เข้มแข็งแล้วอีกสิ่งสำคัญคือไต้หวันมีจิตวิญญาณอันแข็งแกร่งของผู้คนที่พร้อมจะฝ่าฟันอุปสรรคเพื่อกำหนดอนาคตของตนเอง